เตียวครับนี่กลายเป็นผู้เมาหมัดไปเสียแล้วคือเมาสงครามกลัวไปหมดแต่ก็เป็นความจริงพอเตียวครับประจนประจันกันมาจนกระทั่งรู้กำลังฆ่าศึกรู้ฝีมือรู้สติปัญญาจนไม่กล้าประมาทแต่เมื่อเตียวครับกล่าวท้วงติงท่านแห่หัวเต็กแม่กองเสบียงใหญ่มีไพร่พล10,000นี่แห่หัวเต็กก็จึงพูดว่าถึงมาแต่ว่าฮองตงจะมีสติปัญญาความคิดสักเท่าใดอันจะล่วงเข้ามาถึงเนี่ยก็เหมือนคนหาปัญญาไม่แม่ฮันโฮก็จริงว่าข้าพเจ้าจะขอทหารสัก3,000ยกออกไปทำการรบเอาชัยชนะแก่ฮองตงให้ได้ฮันโฮว่าอย่างนี้แห่หัวเต็กก็จัดแจงทหารให้3,000ฮันโฮก็คุมทหารมาทีเดียวก็มาร้องท้าทายฮองตงฮองตงได้ฟังนั้นก็โกรธก็ขับมาออกรบไม่ทันพักหนึ่งหรอกคือยังไม่ทันได้เพลงเดียวด้วยฮองตงแต่แรกที่รบทำแพ้รบทำหนีรบทำพ่ายก็ด้วยอุบายแต่บัดนี้ไม่ต้องรออุบายใดแล้วฮองตงตะรุยมาปราดเข้าประทะกับฮันโฮเพียงครู่เดียวฮองตงผู้ใช้งาวเป็นอาวุธเช่นเดียวกับกวนอูฮองตงก็เอางาวนั้นฟันฮันโฮตกม้าตายเลยทีเดียวฮันโฮผู้อาจหาญจบสิ้นชีวิตลงอย่างนี้แล้วฮองตงก็ไล่ฆ่าฟันทหารทั้งปวงของฮันโฮแตกตะเลิดไปเลยทีเดียวเตียวครับแห่หัวทรงเห็นดังนั้นก็คุมทหารจะลงไปรบกับฮองตงก็พอดีได้ยินเสียงประทัดดังขึ้นทางหลังเขาแล้วมีเสียงทหารโห่ร้องขึ้นทางหลังภูเขาแล้วก็เห็นเพลิงลุกไหม้ขึ้นทางด้านหลังค่ายเป็นหลายตำบลนี่ละฝีมือเงียมงันละที่ฮองตงกระซิบกระซาบให้เงียมงันไปทำการน่ะนี่ไงเงียมงันก็ทำการนี้ทางด้านหลังค่ายแห่หัวเต็กผู้ทรนงว่าตนมีไพร่พลถึง10,000แห่หัวเต็กก็คุมหันออกมาหวังจะรบกับข้าศึกเงียมงันขุนพลเท่าก็ขับมารำทวนเข้ารบกับแห่หัวเต็กได้เพลงหนึ่งแล้วเงียมงันก็เอาทวนแทงถูกแห่หัวเต็กตกมาตายแห่หัวแซ่แห่หัวแซ่เก่าแซ่ดั้งแซ่เดินของโจเม้งเต้โฉพระเจ้าวีอ๋องแห่หัวเต็กผู้คุมไพร่พลถึง10,000รักษาตำบลเขาเทียนปองสันด้วยความประมาทจบสิ้นชีวิตลงด้วยฝีมือของทหารเท่าคือเงียมงันทางฝ่ายฮองตงนี่หรอเห็นแสงเพลิงลุกขึ้นทางด้านหลังค่ายก็รู้ได้ทันทีเงียมงันคู่คิดคู่ใจตนจุดเพลิงขึ้นตามสัญญาแล้วฮองตงก็คุมฐานตีกระหนาบเข้าไปทางด้านหน้าแล้วก็เอาเพลิงเผาค่ายลุกไหม้เสบียงอาหารไปสักส่วนหนึ่งไล่ฆ่าฟันทหารล้มตายอีกเป็นอันมากทีเดียวเตียวครับกับแห่หัวทรงเห็นจะต้านทานไม่ได้ก็พากันหนีไปหาแห่หัวเอียนหนีไปหาแห่หัวเอียนฮองตงกับเงียมงันก็สั่งทหารให้เขาดับเพลิงไว้เพลิงที่ไหม้เสบียงอาหารอยู่นะบัดนี้ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ลุกไหม้หมดแล้วนี่ข้าศึกหนีแล้วก็สายฐานเราเนี่ยเข้าช่วยกันดับเพลิงก็ได้เสบียงไว้บ้างแล้วก็ให้ฐานตั้งค่ายรักษาเสบียงทั้งปวงนี้เข้าไว้แล้วก็แต่งหนังสือบอกเนื้อความทั้งปวงให้มาใช้ถือขึ้นไปให้เราปีณเมืองเสฉวนได้ทราบเป็นอันว่าฮองตงผู้เฒ่าวัย70เกินผู้นี้กระทำการด้วยความสุขุมอดทนรอบคอบก็ต้องกล่าวว่าด้วยคงเบ้ง
กระทำวิธีการต่างๆจนกระทั่งฮ่องกงต้องกระทำการเอาชัยชนะให้ได้ด้วยสติปัญญาหลายประการกันละมันได้พลังรวมกันหลายอย่างหลายด้านอยู่ฮ่องกงได้ชัยชนะนอกจากชนะแล้วยังยึดตำบลเขาเทียนปองสันอันสำคัญไว้ได้ด้วยนอกจากนั้นยังได้เสบียงไว้อีกส่วนหนึ่งด้วยและเมื่อแจ้งหนังสือไปถึงเราปียังเสฉวนเราปีได้แจ้งความในหนังสือดังนั้นก็มีความยินดีหวดเจงมีข่าเก่าเมืองเสฉวนก็ว่าแกเล่าปีว่าครั้งโจโฉยกมาตีเมืองฮันตงนั้นโจโฉก็คิดจะมาตีเอาเมืองเสฉวนและบัดนี้โจโฉให้แห่หัวเอียนกับเตียวคับมาอยู่รักษาเมืองฮันตงเนี่ยตัวโจโฉนายกกองทัพกลับไปนั้นเหมือนหนึ่งไม่ใช่ความคิดโจโฉแล้วเตียวคับก็แตกยับเยินอีกทั้งเสียเสบียงเขาเทียนปองสันให้แก่ฮ่องกงด้วยครั้งนี้ก็เห็นได้ทีอยู่แล้วขอให้ท่านยกกองทัพหลวงไปตีเอาเมืองฮันตงคือแคว้นตังฉวนเนี่ยไว้ให้ได้เมื่อสำเร็จแล้วแม้จะยกล่วงไปกำจัดศัตรูราชสมบัติเสียก็เห็นจะได้โดยง่ายหรือถ้ามิดังนั้นก็ให้แต่งผู้อยู่รักษาเมืองฮันตงไว้เป็นเมืองหน้าด่านอันสำคัญของเสฉวนแล้วท่านจงกลับมารักษาเมืองเสฉวนไว้ให้เป็นที่มั่นคงก็จะมีความสุขสืบไปเล่าปีกับขงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วยจึงให้มีหนังสือออกไปกำชับแก่นายด่านเมืองเสฉวนและหัวเมืองขึ้นทั้งปวงให้รักษาด่านทางไว้ให้มั่นคงแล้วสั่งให้จูล่งเตียจูล่งหยุนสุภาพบุรุษจากเสียงสารคุมทหารเป็นกองหน้าเล่าปีกับขงเบ้งนั้นคุมทหาร10,000เป็นกองหลวงยกล่วงเข้าสู่แคว้นตังฉวนคือเมืองฮันตงขณะนั้นหรือตอนนั้นเป็นตอนที่พระเจ้าเฮียนเต้มาอยู่เมืองฮูโตได้23 ปีนี้ตรงกับปีพุทธศักราช761เป็นเทศกาลเดือน9เหล่าปียกกองทัพออกจากเมืองเสฉวนครั้นมาถึงด่านแห่เบงกวนค่อยตั้งค่ายอยู่นอกด่านให้มาชายรีบไปหาตัวฮ่องตงกับเนียมงัน2ทหารผู้สูงอายุเนี่ยมาปูนบำเหน็จเป็นอันมากทีเดียวแล้วก็พูดว่าทหารทั้งปวงล่วงดูหมิ่นว่าท่านเป็นคนชราจะทำการศึกนี้ได้แต่เรากับขงเบ้งเนี่ยรู้อยู่ว่าท่านจะทำการสงครามได้จึงให้อาสามาทำการได้ชัยชนะแก่เตียวคับและบัดนี้ท่านก็ได้เสบียงข้างเขาเทียนปองสันแล้วก็ยังแต่เสบียงข้างเขาเต็งกุนสันซึ่งมีแฮหัวเอียนรักษาอยู่นั้นแม้เราได้เสบียงตำบลนี้อีกเมืองฮันตงก็จะอยู่ในเงื้อมมือเรานี่เล่าปีว่าอย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันลงให้ชัดเล่าปีเองนั่นแหละก็ดูถูกหมิ่นประมาทแก่บุคคลทั้งสองนี้อยู่จะไม่ยอมให้มาคงเบ้งแต่ผู้เดียวต่างหากที่มีความไว้วางใจต่อบุคคลทั้งสองนี้เป็นที่ยิ่งและกล่าวต่อไปอีกผู้หนึ่งจูล่งเองก็ประมาทแก่ผู้เฒ่าทั้งสองนี้อยู่เหมือนกันแต่บัดนี้เหล่าหยวนเต้ปีนี่เขามาพูดได้อย่างเนี้ยแต่เรากับขงเบ้งรู้อยู่ว่าท่านจะทำการสงครามได้จึงให้อาสามาทำการก็เอาละเหล่าปีท่านก็ว่าอย่างเนี้ยฮ่องกงนั้นก็จึงพูดว่าข้าพเจ้าจะขออาสา
ไปทำลายเสบียงนักเขาเต็งกุนสันให้ได้คงเบ้งก็จึงว่าท่านผู้เฒ่านี้มีแต่ฝีมือกำลังนั้นน้อยอยู่แล้วอันแฮหัวเอียนคนนี้มีฝีมือยิ่งกว่าเตียวครับโจโฉนั้นนับถือไว้ใจจึงให้มาอยู่รักษาเมืองฮันตงซึ่งท่านจะไปหักหารเอานั้นเห็นจะไม่ได้จำจะจัดทหารให้ไปรักษาเมืองเกงจิ๋วแทนกวนอูและให้กวนอูมาทำการรบกับแฮหัวเอียนจึงจะได้คงเบ้งเล่นไม้นี่อีกแล้วคือดูถูกน้ำใจกันไว้ก่อนละจะต้องเอากวนอูขึ้นจากเกงจิ๋วมานี่ฮองตงได้ฟังก็โกรธก็จึงพูดว่าครั้งนั้นเจ้าเมืองก๊กมีทหารคนชื่อเลียมเผาอายุ80 ปีเศษมีเลียมเผานี้มีกำลังเป็นอันมากกินอาหารเสมอวันละ1 ถังสุกรวันละถึงหนัก10 ชั่งวันละหนัก10 ชั่งก็หมู6 กิโลล่ะหัวเมืองทั้งปวงยังเกรงเลียมเผาเป็นอันมากและตัวข้าพเจ้าฮองตงนี้อายุก็แต่70 ปีจะขอแต่ฐานเลวไปด้วย3,000จะตัดเอาศีรษะแห่หัวเอียนมาให้ท่านให้จงได้นี่ของตงโกรธมากทีเดียวดูถูกฝีมือนี่ไม่ได้คงเบ้งเนี่ยได้พยายามว่ากล่าวห้ามปรามถึง3 ครั้งฮองตงก็ไม่ฟังอ้อนวอนเลยถึงกับอ้อนวอนจะขออาสาไปให้จงได้คงเบ้งก็จริงว่าเมื่อท่านจะไปก็ตามเถอะเราจะให้หัวเจ๊งไปด้วยตัวเราอยู่ภายหลังนี้ก็จะจัดแจงทหารยกหนุนไปช่วยฮองตงได้รับอนุญาตก็จัดแจงทหารของตัวกับทหารของหัวเจ๊งเนี่ยบรรจบกันเข้าแล้วก็คำมับราคงเบ้งรีบนำทัพออกเดินทางไปยังเขาเต็งกุนสันทีเดียวฮองตงพร้อมด้วยหัวเจ๊งด้วยไปแล้วเนี่ยคงเบ้งก็จึงว่าแกเล่าปีว่าข้าพเจ้าได้ยุให้ฮองตงทหารเท่าไปทำการครั้งนี้ด้วยแต่จะไว้ใจมิได้นี่คงเบ้งรู้ประมาณทีเดียวละคราวก่อนก็ยุทีหนึ่งแล้วละเรียกว่าพูดเหยียดหยามกันสักหน่อยนึงก็คือยุแหละบัดนี้ขณะนี้ก็พูดอย่างนี้อีกแหละคงเบ้งก็รับกรงข้าพเจ้ายุให้ฮองตงฐานเท่าไปทำการครั้งนี้จะไว้ใจมิได้ด้วยอย่างไรก็ตามฮองตงก็ชราอยู่แล้วจำเราจะให้ทหารยกหนุนไปอีกและคงเบ้งก็สั่งใครล่ะจึงจะเหมาะสมและเหมาะใจใครจะเหมาะสมเหมาะใจเท่าจูลงนี่คงเบ้งสั่งจูลงว่าจูลงท่านจงยกฐานกองหนึ่งรีบไปตามทางน้อยถ้าเห็นฮองตงเพียงพร้ำให้ยกออกช่วยถ้าเห็นฮองตงได้ท่วงทีให้สงบอยู่ในป่าคงเบ้งสั่งจูลงไปละแล้วก็สั่งเหล่าฮองกับเบ้งตัดว่าให้ท่านคุมฐาน3,000ยกไปทางหนึ่งถ้าถึงเขาเต็งกุนสันเห็นที่ใดเปลี่ยวแล้วก็ให้หยุดทับไว้ณที่นั้นให้ฐานปักธงและก็โห่ร้องให้จงหนักนี่คงเบ้งสั่งการดังนี้จูลงเหล่าฮองเบ้งตัดก็คำมับราคงเบ้งต่างคนต่างก็ยกไปตามคงเบ้งสั่งจากนั้นคงเบ้งก็ให้เงียมงันเนี่ยกลับไปอยู่รักษาเมืองปาเสซึ่งเตียวหุยรักษาอยู่ให้เงียมงันไปอยู่ปาเสให้หาตัวเตียวหุยกับอุยเอียนมายังด่านแห่เบงกวนคิดอ่านที่จะยกเข้าไปตีเมืองฮันตงให้จงได้
ขณะนั้นเตียวครับพร้อมกับแห่หัวทรงก็ไปบอกกับแห่หัวเอียนทีเดียวว่าเขาเทียนปองสันเสียแก่ฮองตงทหารเท่าของเล่าปีเสียแล้วแห่หัวเต็กและฮันโฮก็ตายในที่รบบัดนี้ได้ข่าวว่าเราปียกฐานมาตีเมืองฮันตงจำเราจะต้องเอาเนื้อความทั้งนี้บอกขึ้นไปกราบทูลพระเจ้าวีอ๋องจึงจะควรต้องกราบทูลเรื่องราวไปถึงท่านโจโฉละแต่ก่อนนั้นก็เรียกว่ามหาอุปราชแต่ตอนนี้จากมหาอุปราชก็มาเป็นวีกงจากวีกงขึ้นเป็นวีอ๋องพระเจ้าวีอ๋องจำเราจะต้องเอาเนื้อความทั้งนี้บอกขึ้นไปกราบทูลพระเจ้าวีอ๋องจึงจะควรจะได้คิดการสงครามป้องกันเล่าปีต่อไปเตียวครับแห่หัวทรงแจ้งเรื่องราวทั้งสิ้นนี้แก่แห่หัวเอียนได้ทราบแห่หัวเอียนได้ฟังอย่างนั้นก็เห็นด้วยก็จึงให้ทหารรีบไปบอกโจหองก่อนบอกโจหองณเมืองลำเต็งโจหองก็ให้ถือหนังสือนั้นขึ้นไปณเมืองฮูโตทูลแจ้งเนื้อความทั้งปวงแก่โจมิงเตโฉเลยทีเดียวนี่ความไปถึงเมืองหลวงละข้างโจโฉคือพระเจ้าวีอ๋องแจ้งนั้นก็ตกใจทัพใหญ่เราปีกรีธาเข้าสู่ฮันตงแล้วชะเนี่ยโจโฉก็ปรึกษากับขุนนางทั้งปวงว่าบัดนี้เขาเทียนตองสันก็เสียแก่เล่าปีแล้วเล่าปีคิดอ่านจะยกกองทัพมาตีเมืองฮันตงชะนี้ท่านทั้งปวงเห็นประการใดเหล่าหัวก็ทูลว่าอันเมืองฮันตงนี้ก็เป็นเมืองหน้าด่านของเราอยู่ถ้าแม้นเล่าปีได้เมืองฮันตงเสียแล้วก็เห็นจะล่วงเข้ามาตีเอาเมืองเราเป็นมั่นคงขอพระองค์จงคิดอ่านไปป้องกันไว้จึงจะควรนี่เล่าหัวพูดดังนี้คราวก่อนนู้นเล่าหัวเนี่ยเคยพูดจาท้วงติงบอกกล่าวโจโฉเกี่ยวกับเรื่องเราปีเมืองเสฉวนไว้มากแต่โจโฉไม่เชื่อโดยเฉพาะครั้งที่ยกขึ้นไปตีเมืองฮันตงได้แล้วนะให้ไปตีเสฉวนซะเลยเนี่ยโจโฉไม่ไปยกทัพไปด้วยความทุกข์ยากทุรกันดารต่างๆนานาประการหนักหนานักแล้วบัดเนี่ยหอกข้างแคร่เร่มเนี่ยมันก็ทิ่มเข้ามาแล้วเนี่ยโจโฉพระเจ้าวีอ๋องก็จึงพูดขึ้นว่าเราคิดน้อยใจนักถ้าจะกล่าวโดยชัดแจ้งก็ต้องกล่าวว่าโจโฉนำพระเจ้าเย็นเตตั้งแต่ยังเป็นจักรพรรดิองค์น้อยกระเซาะกระเซิงหนีตังโตะหนีลี่ฉุยกุยกีเตลิดเปิดเปิงไปแทบจะเอาตัวไม่รอดและโจโฉได้มาช่วยเหลือโดยนำพระเจ้าเย็นเตมาประทับที่ฮูโตเนี่ยตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ได้23 ปีเป็นเดือน10โจโฉคือพระเจ้าวีอ๋องก็แต่งตัวอย่างกษัตริย์ถือธงอาญาสิทธิ์ขี่ม้าผูกเครื่องทองกั้นด้วยสัปทนทองมีทหารเดินแห่หน้าม้าถือธงเดือนธงตะวันธงมังกรธงหงส์อย่างธรรมเนียมกษัตริย์เลยตอนนี้โจโฉเขาเป็นพระเจ้าวีอ๋องแล้วการเคลื่อนทัพไม่ได้เป็นไปอย่างแบบอย่างของแม่ทัพนายทหารธรรมดาเป็นไปอย่างกองทัพกษัตริย์แล้วก็จัดทหารที่มีฝีมือสำหรับรักษาพระองค์ 25,000 นี่คัดเลือกแต่ล้วนทหารชั้นที่1ทั้งนั้น 25,000 แยกเป็น5 กองกองละ 5,000 กองหน้าให้ถือธงแดงเป็นสำคัญกองขวาถือธงเขียวกองซ้ายถือธงขาวกองหลังให้ถือธงดำกองกลางซึ่งเดินข้างม้าถือธงเหลืองนี่การจัดทัพคณะทหารรักษาพระองค์ไม่ใช่องค์อื่นองค์ใดองค์ใครที่ไหนนะ
องค์วีอ๋องนี่แหละรักษาพระองค์โจโฉเนี่ย25,000จัดทัพพิรุธพิรั่นเป็นทัพกษัตริย์ครั้นได้กำหนดเวลาก็ให้ทหารโห่ร้องตีค้องกลองและม้ารอกตั้งขบวนแห่กันสนั่นหวั่นไหวออกจากเมืองไปโจฮิวซึ่งเป็นกองหลังนี่ก็ยกทหารกองหลังติดตามไปจนพ้นด่านตงกวนโจโฉอยู่บนหลังมาแต่บางครั้งเขาก็เรียกพระเจ้าวีอ๋องนะครับบางครั้งก็เรียกโจโฉอยู่บนหลังมาแลไปเห็นพุ่มไม้ใหญ่เขียวชอุ่มอยู่ในป่าข้างขวามือก็ถามทหารว่าป่านี้เรียกชื่อตำบลใดทหารก็ทูลว่าชื่อตำบลลำฉันถัดป่านั้นลงไปก็ถึงริมน้ำเรียกตำบลบ้านสัวแกจึงมีสัวหยงเป็นนายบ้านสัวหยงผู้เป็นนายบ้านนั้นมีบุตรหญิงคนหนึ่งรูปร่างงามชื่อว่านางสัวเอี่ยมโจเอียนอ่องจับเอาไปโจโฉได้ฟังนี่ก็จริงว่าสัวหยงมาเป็นนายบ้านสัวหยงคนนี้แต่ก่อนรู้จักชอบใจกันอยู่กับเราเมื่อครั้งโจเอียนอ่องจับเอาบุตรสัวหยงไปนั้นเราให้ทหารเอาทองคำพันตำลึงไปถ่ายมาและเราจึงตกแต่งยกให้เป็นภรรยาตังกีบัดนี้สัวหยงก็ตายไปนานแล้วเราจะแวะเข้าไปเยี่ยมนางสัวเอี่ยมสักหน่อยโจโฉว่าดังนี้แล้วก็ไปยังตำบลบ้านสัวแกจึงครั้นไปถึงหน้าบ้านโจโฉก็จึงให้ฐานยกร่วงไปก่อนและโจโฉกับคนสนิทประมาณ100เศษก็พากันเข้าไปในบ้านสัวแกจึงไปถึงประตูบ้านนั้นโจโฉก็ลงจากหลังมาแล้วก็เดินเข้าไปนางสัวเอี่ยมเห็นเช่นนั้นก็มีความยินดีวิ่งมาคำนับเชิญโจโฉเข้าไปในตึกโจโฉเห็นศิลาปักอยู่ตรงประตูตึกแผ่นหนึ่งก็ถามนางสัวเอี่ยมว่านั่นศิลาอันใดนางสัวเอี่ยมก็บอกว่าแต่ครั้งพระเจ้าโฮเต้ได้ราชสมบัติในเมืองหลวงนี่เป็นเรื่องราวแต่อดีตแต่ครั้งตั้งหั่นเนี่ยนางบอกว่าครั้งพระเจ้าโฮเต้ได้ราชสมบัติในเมืองหลวงบิดานางโจหงอได้มาเล่นแข่งเรือแล้วก็ตกน้ำตายศพหายไปนางโจหงอผู้เป็นบุตรอายุได้14 ปีเที่ยวร้องไห้ติดตามหาศพบิดาถึง7 วันก็มิได้พบนางโจหงอนั้นคิดแค้นใจนักก็โจรน้ำตายตามบิดาไปต่อมาอีก5 วันนางโจหงอก็กอดศพบิดาของนางลอยขึ้นมาเหนือน้ำชาวเมืองโตเสียงก็จะเอาเนื้อความนี้ขึ้นกราบทูลแก่พระเจ้าโฮเต้พระเจ้าโฮเต้จึงให้เขียนชื่อนางโจหงอใส่ศิลาเอามาปักไว้ณที่นี้เป็นอักษรว่าเฮาลีแปลเป็นภาษาไทยพอได้ความว่านางผู้รู้จักคุณบิดามารดานี่นางสัวเอี่ยมกล่าวชี้แจงเล่าเรื่องราวของแผ่นศิลานี้ให้โจโฉฟังโจโฉได้ฟังก็จริงว่าซึ่งนางโจหงอมีกตัญญูต่อผู้มีคุณชนีประเสริฐนักควรที่คนทั้งปวงจะได้ดูเยี่ยงอย่างสืบไปแล้วโจโฉก็ลานางสัวเอี่ยมออกจากบ้านของนางแล้วก็รีบเดินทัพต่อไปความในตอนนี้ความจริงท่านกล่าวสอดแทรกไว้ในเพียงนิดเดียวนี่แหละนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ได้ถูกจารึกถูกบันทึกเอาไว้เพื่อความมิให้สูญหายคือแค่คงอยู่เกี่ยวกับเรื่องความกตัญญูกตเวทีความอัศจรรย์แปลกอย่างไรก็ได้นางโจหงออายุ14 ปีติดตามบิดา
มีชีวิตอยู่นี่ตามไม่พบศพสิบิดาตกน้ำตายนี่ก็โดดตามลงไปในน้ำแหละนั่นแหละก็ไปเจอกันในน้ำนะจะมีเป็นเรื่องที่เขาบันทึกไว้เพียงเล็กน้อยนี่เท่านั้นละแต่เพื่อให้คงอยู่ซึ่งความกตัญญูกตเวทีซึ่งเป็นสิ่งที่คุณยกย่องสรรเสริญและโทษทูลอยู่ตลอดกาลเรามากล่าวกันถึงเรื่องของการเดินทางเดินทัพของโจโฉกันต่อไปโจโฉออกเดินทางไปครึ่งวันก็ไปถึงเมืองลำเต๋งซึ่งโจหองอยู่รักษาพร้อมกันกับทหารที่ไปก่อนแล้วนะโจหองได้ทราบว่าโจโฉคือพระเจ้าวีอ๋องกรีธาทัพมาถึงก็มีความยินดีออกมาคำนับต้อนรับเชื้อเชิญโจโฉเข้าไปในเมืองแล้วก็ทูลเนื้อความตามซึ่งเตียวครับทำการเสียทีแก่ข้าศึกให้ฟังทุกประการละเราจะกล่าวว่าโจหองฟ้องเตียวครับก็ได้แต่โจโฉนั้นมิได้พลอยชื่นชมไปกับคำทูลฟ้องแต่ประการใดของโจหองหรอกโจโฉกับตอบว่าอันการสงครามจะหมายชนะทายเดียวนั้นไม่ได้การศึกการสงครามสู้รบกันชนิดก็จำต้องแพ้บ้างชนะบ้างเป็นธรรมดาซึ่งเตียวครับเสียทีแก่ข้าศึกครั้งนี้นั้นเราจะยกโทษไว้ให้เพื่อได้ทำราชการแก้ตัวสักครั้งหนึ่งก่อนโจหองก็ทูลต่อไปว่าบัดนี้เล่าปีให้ฮองตงยกมารบที่เขาเต็งกุนสันแฮหัวเอียนรู้ว่าพระองค์ยกกองทัพมาก็รั้งรออยู่ยังหาออกสู้รบกับฮองตงไม่โจโฉได้ฟังรายงานดังนั้นก็จึงให้แต่งหนังสือให้ทหารรีบถือไปถึงแฮหัวเอียนฉบับหนึ่งเป็นใจความว่าให้แฮหัวเอียนเร่งยกออกรบกับฮองตงเล่าหัวที่ปรึกษาคนสำคัญในตอนนี้ของโจโฉก็ทูลว่าแฮหัวเอียนนั้นเป็นคนโมโหมากจะทำการสิ่งใดก็ไม่พิเคราะห์เกลือกว่าเราปีคงเบ่งจะคิดอ่านทำกลล่อลวงมาแฮหัวเอียนรู้ไม่ถึงก็จะเสียทีเปล่าซึ่งพระองค์จะให้แฮหัวเอียนออกรบกับฮองตงนั้นจงพิเคราะห์ดูให้จงควรก่อนเหล่าหัวทักท้วงขึ้นอย่างนี้โจโฉได้ฟังก็เห็นด้วยก็แต่งซื้ออีกฉบับนึงเป็นใจความว่าธรรมดาผู้เป็นนายทัพนายกองจะทำการสงครามก็ให้รู้จักทีเสียทีได้อย่าให้เชื่อกำลังฝีมือของตัวอันกำลังฝีมือของตัวนั้นจะหักหารเอาคนร้อยคนพันนั้นไม่ได้จะสู้ได้ก็ตัวต่อตัวถ้าเว้นไว้แต่ผู้มีความคิดรู้กลในการสงครามจึงจะอาจสามารถเอาชัยชนะแก่ข้าศึกอันมากกว่าได้ซึ่งแฮหัวเอียนจะทำการสงครามครั้งนี้ให้ตรองตรึกจงหนักอย่าให้เสียทีที่เราชุบเลี้ยงเป็นทหารบัดนี้เราก็ยกมาถึงเมืองลำเต๋งแล้วจะรอดูความคิดเจ้าสักครั้งหนึ่งก่อนอันหนึ่งซึ่งเตียวครับทำการให้เสียทีแก่ข้าศึกนั้นเราก็ยกโทษให้แล้วให้เร่งคิดอ่านทำการแก้ตัวเถิดนี่โจโฉมีหนังสือฉบับที่2เรียกว่าเตือนสติให้รั้งรอรู้คิดรู้อ่านกันบ้างและโจโฉก็สายทหารถือหนังสือฉบับที่2นี่ไปให้แฮหัวเอียนแฮหัวเอียนก็ได้แจ้งในหนังสือทั้ง2ฉบับแหละฉบับหนึ่งให้ออกรบอีกฉบับหนึ่งกล่าวทักท้วงให้สติรู้จักยับยั้งชั่งคิดบ้างเนี่ยแฮหัวเอียนก็มีความยินดีก็สั่งฐานผู้ถือหนังสือนั้นว่าให้ท่านกลับไปทูลพระเจ้าวีอ๋องเถิดว่าอย่าได้ทรงวิตกเลยแต่การเพียงนี้เราจะอาสาให้สำเร็จการให้จงได้ผู้ถือหนังสือนั้นก็กลับมายังเมืองลำเต๋งมาทูลเนื้อความแก่โจโฉ
ข้างแฮหัวเอียนนั้นแฮหัวเอียนก็เรียกหาตัวเตียวคับมาทีเดียวแล้วก็เอาหนังสือนี้ให้ดูแล้วก็ปรึกษาระว่าบัดนี้พระเจ้าวีอ๋องก็ยกทัพหลวงมาตั้งอยู่ในเมืองลำเต็งแล้วเราจะมานิ่งอยู่ชะนี้เพื่อจะมีบำเหน็จความชอบประการใดเวลาพรุ่งนี้เราจะคิดอ่านยกออกไปรบกับฮองตงจะจับตัวฮองตงให้จงได้ทีเดียวเตียวครับก็จึงว่าคือเตียวครับนี่รบกับฮองตงมาจนรู้ฝีมือความคิดฮองตงแล้วนะก็เรียกว่าหวาดหวั่นอยู่ละโดยเตียวครับพูดว่าฮองตงผู้เฒ่าคนนี้เป็นคนมีฝีมือรบพุ่งสันทัดนะแล้วหัวเจงที่ติดตามมาด้วยในกองทัพฮองตงนั้นก็เป็นคนมีสติปัญญาหลักแหลมยิ่งท่านอย่าพึ่งด่วนดูหมิ่นฮองตงก่อนอันหนึ่งเขาเป็นกุนสันนี้ก็เป็นที่สำคัญอยู่หัวเจงจะคิดกลอุบายประการใดอย่างไรก็ยังหาแจ้งไม่ขอให้ท่านยับยั้งตั้งมั่นไว้ฟังกำลังศึกดูก่อนเตียวครับกล่าวดังนี้แฮหูเอียงก็จริงว่าที่ท่านว่านี้ก็ชอบอยู่แต่ข้าพเจ้าคิดเห็นว่าถ้ามีผู้มาอาสาชิงเข้าตีฮองตงแตกได้ก่อนล่ะเราจะไม่ได้ความอับประยศเสียหรือจะเอาหน้าอันใดกลับไปเฝ้าพระเจ้าวีอ๋องได้ซึ่งท่านไม่ยอมไปก็จงอยู่รักษาค่ายเถอะแต่กำลังเราจะเอาชนะฮองตงให้จงได้แฮหัวเอียนว่าอย่างนี้แล้วก็หันมาถามทั้งปวงแล้วว่าผู้ใดจะอาสาเป็นกองหน้าได้บ้างแฮหัวทรงผู้รอดตายมานี่ก็รับอาสาทีเดียวว่าข้าพเจ้าจะขออาสาเป็นกองหน้าคุมทหารยกเข้าตีก่อนเองแฮหัวเอียนได้ฟังก็มีความยินดีละเกณฑ์ฐาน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 